เสาร์ที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2559ข้างคืนหรือข้างแรมข้างแรมตกทองไม่ได้บางคนมาถามตกทองไม่ได้ข้างแรมสอนที่แล้วที่อาจารย์ได้พูดได้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องอะไรใครตอบได้ลืมนะนี่เห็นไหมลืมใช่แล้วใครตอบได้จะให้เป็นนางฟ้าใครอยากเป็นนางฟ้าสวยที่สุดในศาลาใครตอบได้ใครอยากสวยกว่าในศาลานี้มีไหมสวยพอดีเท่ากันหมดอะความสมดุลนี่ทำอย่างไรความสมดุลจิตทำอย่างไรใครสามารถอธิบายได้นี่เคล็ดลับนะเขาไม่บอกกันเคล็ดลับจริงๆความสมดุลใครอธิบายความสมดุลของจิตได้นะมีไหมเงียบเหมือนนักเรียนป .2 ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ตอบเองความสมดุลกับความพอดีนี่ต่างกันไหมไม่ค่ะต่างกันไหมไม่ค่ะพอดีเป๊ะเลยความสมดุลกับความพอดีมันพอดีเป๊ะเลยแต่ความสมดุลคืออะไรครับความหมายของความพอดีกับความหมายของความสมดุลนี่ถ้าเกิดความไม่สมดุลนิดเดียวนี่ก็มันจะไม่ลงตัวถูกไหมแล้วความพอดีล่ะนิดเดียวเนี่ยมันจะพอดีไหมไม่ค่ะความหมายใกล้เคียงกันไหมใกล้เคียงกันมากทีนี้ความพอดีสามารถวัดได้ไหมความพอดีไม่สามารถวัดอะไรได้ไม่สามารถตอบโจทย์อะไรได้ความสมดุลนี้สามารถวัดและตอบโจทย์สามารถทำเป็นแบบแผนการันตีจนเป็นแบบอย่างได้ไหมได้ค่ะอันนี้นี่เราเคยได้ยินได้ฟังไหมว่าศาสนาพุทธเป็นทั้งวิทยาศาสตร์และอะไรครับและไสยศาสตร์ก็ถูกต้องเป็นวิทยาศาสตร์เป็นทั้งวิทยาศาสตร์ทีนี้ความสมดุลตรงนี้นี่มาจากอะไรครับมาจากการทำวิจัยการค้นคว้าซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันได้เขาเรียกว่าพิสูจน์ให้เกิดความจริงเพราะฉะนั้นความสมดุลตรงนี้เราจะได้ยินได้ฟังนั้นเกิดจากหลักของอะไรครับหลักของนักวิทยาศาสตร์คือการทดลองหลายครั้งหลายคราวทดลองจนเกิดความอะไรครับแม่นยำจากความแม่นยำนั้นยังไม่พอจนเกิดอะไรครับเกิดความ
ลงตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เมื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว จากนั้นเอามาทำเป็นสถิติ เมื่อทำเป็นสถิติแล้วจึงได้รับการยืนยันว่า ตรงนี้มีความสมดุลที่สุด อย่างงานวิจัยการปลูกพืชก็ดีปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์ก็ดีมันมีความเหมาะสมดุลที่จะปลูกพืชและสัตว์เลี้ยงสัตว์อยู่ที่ทางภาคอะไรครับทางภาคเหนืออย่างเขตร้อนทางภาคอีสานเนี่ยมันไม่มีความสมดุลในการเลี้ยงสัตว์กับการปลูกพืชเลี้ยงวัวนมเลี้ยงอะไรความเหมาะสมไม่มีเพราะสิ่งเหล่านี้จะได้ความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมมันต้องมีการทดลองไหมทดลองปลูกอะไรครับปลูกพืชปลูกผักปลูกอะไรจนเกิดอะไรครับเป็นสถิติสมัยก่อนใครเคยได้ยินทุ่งกุลาร้องไห้สมัยก่อนเคยได้ยินไหมรู้จักทุ่งกุลาร้องไห้มันอยู่อีกจังหวัดไหนครับ สุรินทร์ 4 จังหวัด4 จังหวัด ใช่4 หรือ 5 4 ค่ะ เอาเข้าจริงมีจังหวัดไหนบ้างครับไล่ก่อน 101 ร้อยเอ็ด สุรินทร์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยะโสศรีสะเกษบุรีรัมย์กี่จังหวัดครับ 5 ทุ่งกุลาร้องไห้นั้นทำไมถึงว่าร้องไห้แห้งแรงจริงๆแล้วทุ่งกุลาร้องไห้เป็นชื่อใหม่มีสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีความจำและการสูดดมได้ดีที่สุดรองจากอะไรครับจากเสือสัตว์ตัวนั้นยังหลงเลยรู้ไหมทุ่งนั้นเขาเรียกว่าทุ่งอะไร ทุ่งหมาหลง ทุ่งหมาหลงคือแดดมันจะเผาไหม้จนไม่มีกลิ่นเยี่ยวสังเกตสัตว์ชนิดนี้เสือหรืออะไรเวลาไปตามป่าแล้วเขาจะเยี่ยวใส่ต้นไม้ใช่ไหมใส่อะไรตรงไหนม้าเขาเหมือนกันปล่อยม้าไว้ที่ทุ่งกุลาร้องไห้ม้าจำทางไม่ได้ดมกลิ่นหากินไม่เจอเพราะอะไรแดดที่มันร้อนมันเผาไปจนไม่มีกลิ่นชื่อจริงๆก็คือทุ่งหมาหลงคือหลงทางหมาอย่างหลงทางได้แต่มีสัตว์อยู่2 จำพวกที่ว่าเวลาปล่อยแล้วใครเคยเอาหมาไปปล่อยแล้วกลับคืนมาบ้านตัวเองยกมือขึ้นอย่างดีนะยังมีคนรับบางคนกูก็ยกเหมือนกันแต่ก็ยกแค่นี้สัตว์หมานี่แปลกนะแปลกมากอยู่วันนี้ก็มีเอามาปล่อยปิดหูปิดตาเปิดกลางคืนตอนเช้ามาเจออีกวัน2 วันหายกลับไปบ้านตัวเองไปที่บ้านเนี่ยอีกไม่รู้มันไปได้ยังไงกลิ่นประสาทสัมผัสเพราะฉะนั้นในตรงนี้เหมือนกันเขาทำการวิจัยและค้นคว้าแต่แปลกในหลวงมาพลิกพื้นแผ่นดินตรงนี้สุดท้ายแล้วประเทศไทยมีการปลูกข้าวที่หอมและอร่อยที่สุดอยู่ที่เลยข้าวหอมมะลิถ้าปลูกอยู่ที่กุลาร้องไห้ในประเทศไทยคือข้าวแพงที่สุดอาจารย์เคยไปซื้อข้าวที่จังหวัด101พ่อลูกศิษย์เอามาฝากบอกข้าวหอมและหอมจริงๆเลยข้าวหอมมะลิลูกศิษย์เอามาฝากซื้อมา3 ถุงหอมจริงๆพออยากกินอีกลูกศิษย์ไม่ไปซื้อเอง
ราคาเขาแพงนะแพงกว่าข้าวหอมมะลิทั่วไป อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอ๋อหอมมากดินตรงนี้ได้การทนุบำรุงจากในหลวงพาทำดินบริเวณนี้ปลูกข้าว รู้ไหมว่าเขาทำยังไง อาจารย์ไปถามเขาไปนั่งถามเขาไปถามเลยเขาพลิกดินตอนนี้เริ่มแรกทำยังไงรู้ไหมอยากรู้ไหม อยากค่ะ เขาเอารถอะไรเป็นรวบดินขึ้นมาเป็นบ่อเจาะเข้าไปเป็นบ่อพอรถดูดซ่วมเสร็จเอารถดูดซ่วมมาปล่อยทิ้งไว้กลบหมดเลยจากนั้นเข้าใบไม้มีใบไม้อะไรก็เอามาปิดให้มีความชื้นเขาทำอย่างนี้เป็นปีทรายจากทรายที่ร้อนกลายเป็นดินดำรถดูดซ่วมเราเนี่ยจากไม่มีพืชมีพืชจากไม่มีพืชมีพืชเริ่มมีพืชมีอะไรมีหญ้าขึ้นมาจากนั้นเขาเอาน้ำดูดน้ำมารดพอวิธีสองดูดน้ำมารดปุ๊บจากทรายกลายเป็นดินเขาบอกทรายกลายเป็นดินแล้วอาจารย์ถามว่าเมื่อทรายกลายเป็นดินทำยังไงปลูกพืชถั่วอาจารย์ถามว่าถั่วอะไรถั่วแปบรู้จักถั่วแปบไหมใครรู้จักถั่วแปบปลูกถั่วแปบแล้วไม่กินพอถั่วแปบขึ้นปุ๊บไถกลบเลยปลูกถั่วแปบกบประมาณ 2-3 เที่ยวอะไรทีนี้ปลูกพืชทุกอย่างขึ้นสวยงามมากปลูกข้าวข้าวนี่หอมรถดูดซ่วมคุณแล้วไปคุณลึกๆลงไปทีนี้พอมันเป็นดินปุ๊บมันอุ้มน้ำมีน้ำปลูกต้นไม้ขึ้นตัวอะไรขึ้นเนี่ยปุ๋ยอย่างดีเลยปุ๋ยอย่างดีเราจำได้ไหมที่อาจารย์เคยอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องเราเคยจำได้ไหมมันมีมุดหลายสิบปีที่ว่าน่าจะหลายสิบปีแล้วที่อาจารย์ไปกับพระเวียดนามไปกับพระเวียดนามเขตแบ่งเวียดนามจะมีต้นไม้แบ่งแยกใครเคยไปเวียดนามบ้างเขตแยกเวียดนามของเราต้นไม้มันจะแยกทางออกแล้วคนเราอยู่ดีๆไหมมีบ่ยกมือขึ้นดูไปเขตแบ่งบอกมีบ่เนาะมันจะมีนี่เนาะเห็นบ่ต้นไม้เนาะมันแยกมาทางนี้ฝั่งลาวมันแยกมาทางนี้เลยบ่เขตแปลข้างนั้นเมืองลาวเขตแบ่งระหว่างเวียดนามกับลาวพอถึงเขตตรงนั้นต้นไม้มันออกนะต้นไม้ยังเอียงข้ามไปทางเวียดนามอันนี้เอียงข้ามไปทางลาวเนาะแม่นแท้เนาะข้ามไปฮั่นแล้วก็เป็นหมู่บ้านของเทวานของเวียดเนาะเขาจะปลูกผักปลูกหมี่ไหมบ่เห็นป่ะมันก็เป็นผูเนาะน้ำไหลเย็นตอนนั้นไปกินข้าวผักบุ้งผักคะน้าผักเต็มกินแกงไม่ตะเกียบกินซดน้ำกินแกงอย่างดีกินไปได้ครึ่งนึงขี้ไม่กินโอ้ขี้เอาเรื่องจริงอยู่ทางนู้นเขาเอาขี้อุจจาระของคนนี่นะทำปุ๋ยถูกไหมเขตแบ่งนี่นะเรื่องจริงนะไอ้อุจจาระกับขี้พวกนี้เขาไม่ได้ทิ้ง
เขาทำที่เก็บเสร็จแล้วก็เอามาละลายใส่น้ำแล้วก็ไปรดผักอันนั้นไม่ได้พูดเล่นนะเรื่องจริงทางนั้นนู้นเขาไม่ได้ใช้ใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเขาไปเลี้ยงเขาเลี้ยงมากสุดคือเป็ดกับไก่ถูกไหมเป็ดเยอะอันยังไม่ได้พูดเล่นนะกินทำกุ้งขี้หมดเลยทิ้งเลยแต่ถือว่าเป็นปกติไงแต่ผักนี่สวยต้นนี้ขนาดนี้ใช่ไหมช่วงเขียดจะแบ่งนั้นโอ้โหต้นขนาดนี้แล้วขี้คนเราเนี่ยอันนี้เรื่องจริงพูดให้ฟังมันเป็นความจริงก็พูดรวมความจริงไงแต่มันเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยนี่พูดให้พวกเราฟังไปกรรมฐานไปเข้าป่าเข้าเขาไปกับพระรุ่นพี่เขาพาไปแล้วก็เรื่องการเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่พูดไม่ดีห้องน้ำนั้นนู้นมันก็กันดารนั่นแหละนะกันดารไกลถือเรื่องเป็นเรื่องการใช้ชีวิตของเขาของเรามันก็ต่างกันไปที่นู่นก็สนุกไม่สนุกลำบากไม่ลำบากแกงหน่อไม้ส้มลิงกำหน่อไม้ยังเจอมาแล้วเกือบตายรวมคออ้วกก็อ้วกไม่ได้มันไม่ออกซะแล้วกินไปแล้วแต่ทางนั้นนู้นเขากินกันนั้นเป็นยานะใช่ไหมเป็นยาใช่ไหมเป็นยานะกินลิงกินข้างนี่รู้ไหมหากินยากนะอาจารย์ได้กินมาแล้วเป็นยาแล้วก็บางอีกอันหนึ่งบางอีกอันบางก็เป็นยาบางตัวใหญ่เขาเรียกบางรั่วใช่ไหมหากินยากเป็นยาใครได้กินบางนี่โอ้โหเนื้อกวางนี่ไม่ค่อยกินได้สักไปมันเปรี้ยวคุณลาวทางนั้นไม่กินเขาจะกินอีกอันหนึ่งก็คืออะไรกินอะไรรู้ไหมเยื่องนี้แปลว่าอะไรเลี้ยงผาสัตว์พวกนี้มันจะกินเฉพาะสมุนไพรกินสมุนไพรพวกนี้กินทั้งหมดเลี้ยงผาคนฝั่งนู้นเขากินทางเวียดนามเขากินร่างกายแข็งเลยนี่เล่าให้ฟังเนื้อวัวเนื้อควายนี่ก็ถ้ามีสัตว์ประเภทนี้แล้วเขาไม่กินเลยทิ้งเลยเป็นยังไงทีนี้พูดถึงเรื่องความสมดุลมาลงที่อะไรก็ไม่รู้ขัดบุกมาเราให้ฟังความสมดุลนี่ความสมดุลความพอดีตรงนี้จิตถ้าใครสามารถเลี้ยงจิตเข้าอยู่สู่ตรงนี้ได้มันจะนั่งสมาธิได้ดีที่สุดได้เร็วมากได้เร็วได้ดีเห็นผลเร็วนี่พวกเราได้ไปทำไหมสอนไปแล้วนี่2 อาทิตย์ที่แล้วเป็นความสมดุลได้ทำไหมถ้าทำมันจะเร็วมากความสำเร็จไม่เร็วมากความพอดีอะไรที่มีความพอดีมันจะลงตัวปั๊บจิตของเราถ้าเกิดความพอดีแล้วทีนี้มันไม่ต้องกำหนดอะไรเลยแค่ยกระดับจิตขึ้นมาสู่ตรงนี้แค่ยกระดับจิตขึ้นมาสู่ตรงนี้มันจะป๊อกเข้าเลยเหมือนหย่อนอะไรลงไปรูเลยจะทำอย่างไรให้เรายกระดับจิตแล้วเรามาสู่ตรงนี้ทุกเพื่อมันป๊อกเข้าไปเลยใครเคยเรียนฌานกับอาจารย์ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วมีไหมยังหลงเหลือไหมหรือว่าพากันเข้าสู่นิพพานกันหมดแล้วไม่เป็นไรสอนใหม่กำหนดจิตไว้อยู่ตรงนี้จากนั้นให้กำหนดจิตเลื่อนคิ้วซ้ายแล้วกลับมาอยู่ตรงกลางกำหนดจิตเลื่อนคิ้วขวา
แล้วก็สู่ตรงกลางทำตรงนี้ให้เกิดความคล่องจากนั้นแล้วกำหนดจิตเลื่อนตรงนี้เลื่อนมาอยู่ปลายจมูกนี้ตรงนี้แล้วขึ้นไปอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมจากนั้นเมื่อเก่งแล้วกำหนดจิตมาอยู่ที่นี่เลื่อนลงมานี้ถ้ามาถึงตรงนี้ครับตรงนี้จะมีปัญหามากที่สุดตรงลูกกระเดือกใครถึงตรงนี้ชอบกลืนน้ำลายพอนั่งไปได้สักจิตตรงนี้มันจะไม่จับมันจะไม่ยึดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดึงตรงนี้มาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บพยายามเลยพยายามออกไปทางด้านซ้ายก่อนออกมาบ่าซ้ายแล้วกลับมาตรงนี้แล้วพยายามดึงจิตนั้นให้มาลงเกินลูกกระเดือกนี่ตรงนี้ไอ้ลูกกระเดือกเขาเรียกว่ากล่อง ห้องเสียง กล่องเสียงเลยตรงนี้อยู่ตรงนี้มันมีรอยบุ๋มเนี่ยเห็นไหมทุกคนมีรอยบุ๋มหมดเอาจิตดึงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บมาที่ไหล่ซ้าย แล้วก็มาที่นี่แล้วก็มาที่ไหล่ขวานะครับทำแค่นี้เลยจากตรงกลางตรงนี้มาคิ้วซ้ายกลับมาที่กึ่ง กลาง แล้วมาคิ้ว ขวา มานี้ขึ้นตัวนี้มันอยู่ในฌานสมาบัติเขาเรียกว่าตั้งธาตุหมุนธาตุปัทวีพวกที่เล่นแร่แปรธาตุจะฝึกพวกนี้ อยู่ในชั้นสูงพวกนี้ถ้าเกิดฝึกตรงนี้ได้คล่องจนมาถึงตรงนี้ แล้วใช้อานาปานสติถอดจิตได้ ที่ขาอาจารย์เป็นที่เอารูปแผ่นเอ็กซเรย์ให้ดูที่ว่าขามันกระดูกมันห่างกันขนาดนี้มันเดินไม่ได้เหมือนขาห้อยแต่มันไม่ได้หักไม่ได้ขาดยืดมันยืดออกที่อาจารย์เดินไม่ได้1 วัน 2 วัน 3 วันให้อาจารย์นั่ง3 วันวันที่4มันถึงมาเป็นพวกนี้นี่1 วันไม่มีความหมาย2 วันไม่มีความหมาย3 วันไม่มีความหมายปกติคือเคยทำดีแต่ว่าอาจารย์ทำอยู่ที่บ้านก่อนหน้าอาจารย์ทำอยู่ที่วัดนอนที่โรงศพแล้วก็นอนไปเลย5 วันหรืออาทิตย์หนึ่งค่อยมาปลุกอยู่ได้สบายไม่ต้องกินไม่ต้องขี่ต้องเยี่ยวนอกจากว่าปวดมันจะปวดขึ้นมาอีกปุ๊บเราก็ออกจากสมาธิตรงนี้ออกจากฌานสมาธินี้แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็เข้าสู่สมาบัติเขาเรียกว่าสมาบัติสมาบัติตัวนี้ร่างกายนี่หายใจมันก็ทำงานแต่มันทำงานน้อยมากพลังงานทำงานน้อยมากมันก็อยู่มาได้1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วันหลายคนที่ชาวบ้านก็ชอบมาส่องมาแอบดูที่อาจารย์นอนลงก็แม่ครัวเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงแต่ก่อนนะแต่การนอนลงศพนั้นนอนถูกวิธีที่ทำมาแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นข้างล่างต้องเอาแผ่นไม้ออกต้องทำให้เป็นอะไรครับเป็นช่องถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นแผลกดทับนะมีพระองค์นึงที่อาจารย์ทำก็มาทำด้วยได้คืนเดียวได้เข้าโรงพยาบาลเพราะมันร้อนแล้วก็มันร้อนพอข้างในมันไม่มีอากาศมันบีบกลายเป็นแผลกดทับเนื้อนี่เป็นเหมือนกับน้ำร้อนลวกมันต้องทะลุออกเอาไม้ไผ่เป็นลำดูดีเสร็จแล้วก็มาตอกแล้วก็นอนแต่ของอาจารย์นอนนี่เอาพัดลมเป่าด้านล่างเลยให้มันเย็น
ภาคกลางเขาเอาพัดลมเป่าเหมือนกันแต่ภาคกลางเขาใช้ไม้เป็นไม้ระแนงเพราะไม้ตีแต่เราจะใช้ไม้ไผ่เพราะไม้ไผ่คุณสมบัติของไผ่คือมันอุ้มน้ำมันเย็นสังเกตเลยไม้ไผ่ที่เราทำแคร่นั่นแหละเรานอนมันเย็นคุณสมบัติของเขายิ่งเขียวๆพวกอะไรเนี่ยยิ่งมีอันนั้นเป็นเย็นแคร่จะเย็นมากเราเอาไม้เนี่ยถ้าใครจะนอนลงศพให้ทำอย่างนี้หลายคนที่ไม่รู้เห็นนอนก็ไปนอนด้วยอยากนอน ก็เป็นแผลกดทับเนื้อจะเปื่อยด้านข้างมันจะร้อนขามันจะเป็นหมดแต่ก็มันจะแดงแค่ไหนอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเข้าสู่ตรงนี้ได้ทำอย่างนี้ได้ที่อนาปานสติแต่เราต้องฝึกตรงนี้ตรงนี้คือการบังคับอะไรครับบังคับจิตถ้าเราบังคับจิตได้ เราใช้อานาปานสติได้ ถ้าเราได้ตานะ ก็คือการอะไรครับ การส่งออกพอส่งออกปุ๊บเรากำหนดมันมีที่เราจะไปที่เราจะดูปุ๊บมันก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็น แล้วก็ดึงเข้ามา พอดึงเข้ามาปุ๊บเราก็จะรู้เรื่องอะไรเรื่องต่างๆที่เรานั่งไปดูนี่คือการเห็นไหมทุกคนที่จะนั่งตรงนี้ต้องมีการเขาเรียกว่าปั่นท่าตั้งท่าหมุนท่าที่อาจารย์บอกทีนี้พวกปั่นท่าหมุนท่าตั้งท่าเขาเรียกว่าเล่นแร่แปรท่าไม่ใช่เอาธาตุดินไม่ใช่เอาธาตุทองแดงท่านั้นผสมกันนี่นะไม่ใช่นะเล่นแร่แปรท่าคืออะไรครับหมุนท่าตัวเองท่าตัวเองมีอยู่กี่ท่าครับกี่ท่าครับมีดินน้ำลมแล้วมันมีตัวหนึ่งนะมะพะทะคือตัวตั้งธาตุน้ำพะทะนี่ก็มาจากย่อมาจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเอาหน้าพะทะขึ้นมาตั้งตัวหมุนหน้าข้าอาปีแล้วตัวธาตุถ้าจะตั้งธาตุไฟก็คือเตโชต่อด้วยเตโชกับสินะถ้าเป็นลมวายุกะสินะเขาเรียกตั้งธาตุก่อนทีนี้หมุนล่ะหมุนมันต้องหมุนไม่ใช่หมุนรวมกลมนะนะคะนี่นะคะอะต้องมาอยู่ตรงนี้ปีเขาเรียกหมุนเป็นตัวแทรกตั้งแล้วก็หมุนพอตั้งเสร็จก็หมุนปุ๊บมันก็เลยว่าปัทวีธาตุคือรวมธาตุทั้งหมดเป็นธาตุหนึ่งก็คือร่างกายบนอันนี้เราเข้าฌานได้นี่หลุดเลยนั่งไปได้1 วัน2 วัน3 วัน4 วันได้อาทิตย์นึงได้ไม่มีโกงแล้วก็บอกหมดทำจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นทีนี้พอพูดถึงเรื่องนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็เลยจะสอนว่าพวกเราเนี่ยการกำหนดและจุดตรงนี้ทำให้มันเร็วขึ้นและมันดีขึ้นและมันเห็นผลเนี่ยคืออะไรครับสร้างความสมดุลอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนจะบอกให้เลยสมาธิฌานสมาธิความสมดุลอยู่ที่ไหนครับใจมันไม่ใช่ตัวกึ่งกลางระหว่างแบนไม้คานอย่างนี้นะมันคนละเรื่องเพราะเราฝึกจิตฝึกสมาธิเมื่อฝึกจิตฝึกสมาธิแล้วส่วนสำคัญของความสมดุลอยู่ที่ไหนครับก็อยู่ที่จิตสิไม่ใช่บอกบางคนอยู่กึ่งกลางโดนสอบกลับเลยกึ่งกลางตรงไหนล่ะแต่จุดที่จะลงกึ่งกลางของร่างกายสังขารคืออะไรครับคือตรงนี้คือตัวที่เขาเรียกว่าเปิดตาที่3ประสาทสัมผัสที่รับรู้เร็วที่สุดอยู่ที่อะไรครับตาอาจารย์จะบอกให้คนที่เกิดมานะอายุ30 ปีตาบอดคนที่เกิดมาอายุ30 ปีแล้วมันตาบอดบอกมันว่านี่คือมะม่วงมันรู้มะม่วงไหมรู้ไหมก็มันเคยเห็นมะม่วงมันก็ตอบได้ดิคนตาบอดตั้งแต่เด็กๆอ่ะมันไม่เคยเห็นมะม่วงบอกจับแก้วนะบอกมะม่วงมันไม่จับแก้วนะมันก็ต้องตอบว่าอะไรครับมะม่วงเห็นไหมแล้วทีนี้นี่ตัวไหนบ่งบอกความจำและความสำเร็จ
อะไรครับ ความแม่นยำมาจากไหน การมองเห็น โอ้การที่มองเห็นแม่นยำกว่าไหมที่เขาเปรียบเทียบว่า10 มือรูปคลำไม่เท่ากับการ มองเห็น ใช่ อย่าว่าอย่างนั้นเลย สัก100 ครั้งก็ได้ที่มันไปสัมผัสอะอาจารย์ว่าตอบผิดตอบถูก แต่พอมองเห็นครั้งเดียวแล้วตอบถูกไหม ถูกค่ะ ระบบสัมผัสที่มีความแม่นยำที่สุดคืออะไรครับ ตา และจุดเชื่อมที่มันทำให้เราสัมผัสได้เลยที่สุดอยู่ที่ไหนครับ จุดกึ่งกลางระหว่าง ก็ตรงนี้ไงภาษาตานี่ไงถูกไหมถูกไหมพระพุทธเจ้าจึงเอามาไว้ที่ไหนครับใต้ฐานถึงอยู่ที่ไหนครับ กลางระหว่างกลาง ใช่มโนภาพมโนจิตอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไหนครับมโนภาพมโนจิตอยู่ที่ไหนครับ ความคิดส่งมาที่ไหน สมอง โทรทัศน์อะเวลามันจะแปลงสัญญาณออกมาเป็นภาพแล้วมันอยู่ที่ไหนครับ จอ เลนอะไร จออะไร จอภาพไหมแล้วจอภาพอยู่ที่ไหนครับ ตา และจอภาพของคนอยู่ที่ไหนครับ ตาค่ะ ลูกศิษย์อาจารย์นี่สาระสลาดคนสายตาสั้นสายตายาวเนี่ยมันวัดกันที่เลนไหน เลนตากระจก พระพุทธเจ้าที่บอกว่า สัมผัสที่รวดเร็วที่สุดสามารถรู้ได้สามารถตอบได้ความแม่นยำมากที่สุดอยู่ที่ไหนครับ ต